ครับวันนี้เรามากินกันอีกแล้วอยู่ข้างฟอร์จูนนี่เองนะครับตรงรัชดาร้านแนบาร์บีคิวเป็นร้านสไตล์เกาหลีปิ้งย่างนะครับผมเดี๋ยวเราไปกินกันเลยอ้อบอกอย่างหนึ่งว่าร้านเนี้ยถ้ามาพยายามอย่าเอารถมาเพราะไม่ค่อยมีที่จอดนะครับมีที่จอดฝั่งตรงข้ามเสียตังค์ชั่วโมงละ30หรือไม่ก็จอดฟอร์จูนแล้วเดินมาจะดีกว่าเฮลิคอปเตอร์ร้านบาร์บีคิวหัวถ่านนี่มีวงในด้วยนะมีวงในด้วยมาครับจะบอกว่าร้านนี้ของไม่ได้แพงเลยแล้วก็แบบว่าดูให้มันอะไรอย่างชิ้นใหญ่ๆมีคุณภาพทั้งนั้นเลยคือเนื้อเนี่ยกินได้เลยว่าเหมือนแบบมันไม่ได้เป็นเนื้อราคาถูกแล้วก็เครื่องเคียงอะไรเงี้ยที่ให้ก็เยอะเต็มที่เลยเนี่ยครับแล้วอุปกรณ์อะไรพวกนี้คือเขาไม่ได้กักเลยนะแล้วตอนที่เรามาเนี่ยตอน 11:30 น.คือเวลาเขาเปิดละไม่ถึง15 นาทีคนเข้ามาแบบ 4-5 โต๊ะเพราะฉะนั้นคือเคยเข้ามาทีหนึ่งตอนที่ร้านมันแบบว่าช่วงบ่ายๆเย็นๆคนเต็มเลยนะต้องรอหน้าร้านลองมาทานดูครับอร่อยแน่นอนวันนี้อาหารนี่ครับ3 คนกินไป897 บาทอันนี้เป็นผู้จัดการร้านเนาะสาขารัชดาพิเศษซอย3มีกี่สาขาเนี่ยตอนนี้ยังมีสาขาเดียวแต่ว่าสาขาที่2กำลังก่อสร้างที่ไหนครับที่พระราม 4ที่มันสวนเพลินมาร์เก็ตสวนเพลินมาร์เก็ตตรงข้ามช่อง 3ใช่ตรงข้ามช่อง 3ตรงนี้เปิดมานานยังครับเนี่ยตรงนี้เปิดตอนเดือนกุมภาปีหน้าเดือนกุมภาจะครบปีนี่เกือบปีนึงแล้วก็เขาที่เคยมากินนี่คนเยอะมากเลยเนาะใช่ช่วงแรกๆคนเยอะเหมือนคนมันก็เริ่มทยอยหายเพราะว่าร้อนนะยังไงก็ขอบคุณมากนะครับแล้วก็ขอชมว่าอาหารอร่อยมากเลยครับผมแล้ววันนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันที่ไหนแล้วก็เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ